ท่านพี่เฟิงสุยเกอฟื้นแล้วเฟิงสุยเกอเฟิงสุยเกอท่านฟื้นแล้ววิเศษเลยในที่สุดก็ฟื้นอีเซี่ยวข้าฟื้นแล้วข้าไม่เป็นไรแล้วอีเซี่ยวฟื้นก็ดีแล้วฟื้นก็ดีแล้วข้าฟังพวกเขาเล่าแล้วเจ้าทุ่มเทสุดกำลังเพื่อช่วยข้าตลอดทางทำให้เจ้าลำบากข้าไม่ลำบากท่านรู้สึกยังไงก็ดีข้าไม่เป็นไรแล้วท่านเป็นอะไรมองข้าสิไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าตอนนี้ข้ายังมองไม่เห็นเจ้าเกิดอะไรขึ้นไม่เป็นไรอีเซี่ยวเกิดอะไรขึ้นมองไม่เห็นข้าเหรอนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะยายหนูอย่าเพิ่งร้อนใจไปเดิมที่จะบอกเจ้าทีหลังพอเขาฟื้นขึ้นมาก็สูญเสียการมองเห็นเขาขาดอากาศหายใจนานเกินไปมีเลือดข้างศีรษะตอนนี้ก็ยังไม่สลายพูดตามตรงแม้เขาจะรอดมาได้แต่ดวงตาของเขาก็ไม่อาจรักษาให้หายได้ไม่เป็นไรอีเซี่ยวไม่เป็นไรพวกเจ้าได้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยข้านี่เป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแล้วข้าพอใจแล้วยินดีมากๆไม่เป็นไรอีเซี่ยวอีเซี่ยวข้าไม่ยอมไม่พูดแบบนี้เมื่อสวรรค์ให้ท่านมีชีวิตก็เพื่อให้เอาทุกสิ่งที่เสียไปกลับคืนมาให้ได้ท่านต้องไม่เป็นไรข้าจะต้องไม่เป็นไรข้าต้องดีขึ้นอีเซี่ยวเจ้าร้องไห้เหรอเจ้าอย่าร้องไห้นะอีเซี่ยวข้าจะค่อยๆชินไปเองข้าจะต้องดีขึ้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเจ้าอยู่เคียงข้างแค่นี้ก็พอแล้วข้าไม่อยากให้ท่านชินข้าอยากให้ท่านหายดีข้ารู้ว่าพวกท่านได้ทุ่มเทกายใจเพื่อช่วยเขาเต็มที่แต่ว่าเขาจะสูญเสียดวงตาไปไม่ได้อีกเขาสูญเสียมามากเกินพอแล้วเขายังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องทำข้าขอร้องพวกท่านช่วยหาวิธีอีกหาทางรักษาดวงตาของเขาด้วยเจ้าว่าการสูญเสียความทรงจำทั้งหมดมันเป็นความรู้สึกยังไงล่ะพอลืมตาตื่นขึ้นมาความทรงจำก็จะหายจำเรื่องในชีวิตตัวเองไม่ได้จำอดีตตัวเองก็ไม่ได้จำไม่ได้ว่าตัวเองเคยเกลียดใครมาก่อนแล้วก็จำไม่ได้ว่าตัวเองเคยรักใครอีเซี่ยวอีเซี่ยวข้าเองข้ารู้ว่าท่านไม่อยากกินอะไรแต่ประมุขหลิงบอกว่าท่านไม่กินอะไรเลยท่านเพิ่งหายป่วยร่างกายยังอ่อนแอมากข้าจะป้อนน้ำแกงให้นะอีเซี่ยวเจ้าเคยบอกว่าข้าเป็นทั้งคนดีและคนชั่วทำให้คนอื่นเข้าใจยากหากข้าเสียความทรงจำแล้วกลายเป็นเทพสังหารสู้ซาที่เจ้ารังเกียจและอยากยิงธนูให้ตายเจ้าจะเกลียดข้าหรือไม่ไม่เกลียดอยู่แล้วสิ่งที่ท่านเคยประสบข้าผ่านมาแล้วไม่มีใครเข้าใจความทุกข์ทรมานของท่านดีไปกว่าข้าเฟิงสุยเกอท่านอย่าลืมท่านไม่ได้ตัวคนเดียวท่านมีครอบครัวองค์หญิงซี่หยางน้องท่านยังอยู่ในแคว้นศัตรูนางตกอยู่ในอันตรายท่านเป็นห่วงนางตลอดเลยไม่ใช่เหรอท่านก็ควรจะคิดถึงนางบ้างท่านเคยพูดกับข้าไม่ใช่เหรอว่าการมีชีวิตสำคัญที่สุดต้องใช้ชีวิตต่อไปให้ดีอีเซี่ยวเจ้าให้สัญญาได้ไหมหากข้าลืมเจ้าไปจริง
เจ้าจะโกรธข้าก็ได้ตีข้าด่าข้าก็ได้ แต่โปรดอย่าผิดหวังในตัวข้าและโปรดอย่าทิ้งข้าไปเพราะความผิดหวัง ได้ไหม ได้ ข้าสัญญา ถือว่าได้เริ่มต้นใหม่ ข้าเชื่อมั่นในโชคชะตา เราจะได้พบกันและรักกันอีก อยู่เคียงข้างกัน ไม่ทิ้งกันไป 若命运不忍，也莫怪我轻狂。 พวกเจ้าช่วยกดเขาเอาไว้ เข็มนี้เจ็บปวดทรมาน ห้ามให้เขาขยับเด็ดขาด มา ไม่ต้องกลัว ข้าจะอยู่ตรงนี้ 为了被谁安放，曾锐不可当，惊觉被你牵肠，朝思暮想。我听见涟漪荡漾，融开冰霜，漫在心上。 ศัตรูเจ้าได้ยังไง เฟิงสุยเกิงพวกเราเคยเป็นศัตรูที่ต้องตายกันไปข้าง ทั้งยังเคย พยายามทุกวิถีทางที่จะฆ่าอีกฝั่ง ถ้าหากข้าไม่มั่นใจเต็มร้อยข้าจะกล้าลงมือกับเจ้าง่ายๆได้อย่างไรกัน ต่ำช้า จากเกลียดชังกลายเป็นความรัก เดิมทีเป็นลิขิตสวรรค์ ไม่งั้นบาดแผลจะต้องเป็นแผลเป็นนะ ยินดีที่ร่วมมือ จะต้องเป็นแผลนะ ถึงข้าไม่อยากยอมรับ แต่ข้าไม่อยากหลอกตัวเอง ใครใช้ให้ข้าชอบท่านมานานแล้วล่ะ ที่อยู่บนโคมดอกบัวนั่น เป็นความปรารถนาข้าด้วย ข้าเชื่อว่าสวรรค์จะต้องคุ้มครองเรา ท่านจะต้องผ่านเคราะห์นี้ไปได้ จากร้ายกลายเป็นดีเฟิงสุยเกอท่านฟื้นแล้ว เฟิงสุยเกอท่านมองเห็นไหม ท่านมองเห็นข้าหรือเปล่า ประมุขหลิงเฟิงสุยเกอเขา เร็ว ฟู่อีเซี่ยว เฟิงสุยเกอข้าเองข้าเอง องค์ชายท่านถึงแล้วเหรอสุยเกอนี่เฮ้ยปล่อยมือแล้วปล่อยมือก่อนเนี่ยมีอะไรก็พูดกันดีๆอย่าลงมือสิไม่เป็นไรใช่ไหมเป็นอะไรองค์ชายฮะ ฟู่อีเซี่ยว อย่าขยับฟู่อีเซี่ยวคุณใจเย็นก่อนนะองค์ชาย เฟิงสุยเกอท่านจำข้าไม่ได้เหรอ นี่ข้าไง ท่านจำข้าไม่ได้จริงๆเหรอ เฟิงสุยเกอเจ้าไปตายซะ เฟิงสุยเกอ ฟู่อีเซี่ยว ตายซะเถอะทำไมถึงเป็นแบบ อี นี้ เสี่ยวจะรีบออกไปเร็วเขาไม่ปกติแล้ว เฟิงสุยเกอข้าเองข้าเองไอ้คนขี้แพ้ องค์ชาย เฟิงสุยเกอท่านฟื้นสิ ทำไงดีล่ะ ท่านฟื้นสิ ลูกธนูนั่นเป็นความทรงจำที่ฝังลึกที่สุดของเขาเหรอ ใช่แล้วข้าคิดว่าเป็นเช่นนั้นแหละ ความทรงจำของเขาหยุดอยู่ที่ศึกเมืองผิงหลิง ตอนที่เจ้ายิงธนูใส่เขานั่นแหละ แต่ถือว่าเป็นเรื่องของโชคชะตา ถ้าไม่
ไม่ใช่เพราะลูกธนูดอกนี้ของเจ้า เขาคงลืมทุกอย่างไปแล้ว สถานการณ์คงแย่กว่าตอนนี้มากเลย ถ้าเขาสูญเสียความทรงจำทั้งหมดไป จะทำให้เขาจำได้อีกครั้ง ก็จะยากกว่านี้อีกนะ กรณีแบบเขาเนี่ยข้าเคยเห็นมาไม่น้อยแล้วเขามีแต่จะดื้อรั้นไม่ยอมฟัง แล้วก็ไม่เชื่อใครเลย แม้แต่คำพูดข้าท่านก็ไม่เชื่อเหรอ ข้าจะเชื่อเรื่องทั้งหมดนี้ได้อย่างไรกัน ถ้าเป็นจริงอย่างที่ท่านพูด ข้าสูญความทรงจำแล้วควรทำอย่างไรถึงจะได้มันกลับคืนมา ไปจากเขาซะ ที่เจ้าทำได้ตอนนี้มีเพียงจากเขาไปเท่านั้น หายไปจากชีวิตของเขา อย่าพบเขาอีก อย่าปรากฏตัวต่อหน้าเขา ให้เขาค่อยๆลืมเจ้าไป รอเขาค่อยๆฟื้นตัว เจ้าทำได้ไหม งั้น ต้องรอนานแค่ไหน 3 ปี 5 ปี 8 ปี 10 ปี หรืออาจจะชั่วชีวิตเลย ตอนนี้พูดอะไรท่านก็ไม่ฟัง ช่างเถอะ จะรีบร้อนไม่ได้ เอาแบบนี้ท่านรักษาสุขภาพให้ดี ร้อยหายดีเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน ข้าอยากเจอฟู่อีเซี่ยว โอ้เดี๋ยวสิยังอยากฆ่านางอีกเลยเนี่ย ข้าอยากรู้ความจริง เอ้ยข้าจะบอกให้นะเพื่อช่วยชีวิตท่านกับพวกเราฟุ่ยเซี่ยวเหน็ดเหนื่อยมามากแล้วนะเขาบอกท่านอีก ท่านจำได้เมื่อไรค่อยไปพบ ถ้าจำไม่ได้ก็อย่าไปพบ ถ้าชีวิตนี้จำไม่ได้ก็ไม่ต้องเจอชั่วชีวิต ที่ท่านพูดว่าชั่วชีวิต นานแค่ไหน เจ้ายังไม่เข้าใจอีกงั้นเหรอ พบกันแบบนี้อย่าพบจะดีกว่า มีรักเช่นนี้อย่ามีจะดีกว่า ความรักที่เจ้ามีต่อเขาเหมือนกระบี่เล่มหนึ่ง ยิ่งอยู่ใกล้ก็ยิ่งทิ่มแทงลึก หากเจ้าพึงพอใจแล้วก็จะบาดเจ็บไปทั้งร่าง แต่ถ้าข้าจากเขาไป เจ้าจะบาดเจ็บทั้งกายใจ ส่วนเขาจะปลอดภัย ยังมีอีกวิธีหนึ่ง บางทีอาจลองดูได้ องค์ชายขาของท่านเลือดลมไม่ไหลเวียนต้องแช่เท้าในน้ำร้อนบ่อยๆโอ้ข้าช่วยท่านเองโอ้แค่แช่เท้าไม่ใช่เหรอทำยังกับภรรยาขี้งอนไปได้ ฮะ เท้าเปล่าแบบนี้สบายกว่า ท่านถอดรองเท้าสิถอดเร็วเข้า ได้ข้าทำเอง ก็แค่ตกน้ำเองทำอย่างกับภรรยาขี้งอนไปได้ บนเนื้อย่างอย่าลืมโรยเครื่องเทศเยอะๆนะ เจ้าชอบกินเผ็ดไม่ใช่เหรอ ยิ่งเยอะยิ่งดี เจ้าชอบกินเผ็ดและยังชอบดื่มสุรา มีกลิ่นกระเทียมที่ไม่ชอบ อย่างอื่นเจ้าไม่เรื่องมาก เนี่ยเอานี้ เผ็ดขนาดนี้จะกินยังไง ข้ากินเองมีแค่ท่านที่ข้าจะได้เห็นนิสัยของหมาป่าที่เหมือนกับข้าองค์ชายข้ามอบสิ่งนี้ให้ท่านเป็นสัญลักษณ์ว่าชาตินี้เราจะไม่ยอมแยกจากกันตลอดไป เป็นครั้งแรกในชีวิต ที่ข้ามอบของขวัญให้สตรี ห้ามปฏิเสธเด็ดขาด เจ้าเคยคิดไหมว่าอยากแต่งงานกับคนแบบไหน นี่มันอะไรกันเนี่ย หมาป่าน้อยไง ถ้าเจ้าเรียกผู้อาวุโสโจมาดูอาการ เอา เจ้า จะเรียกมาทำไมอะเขาปั้นหมาป่าไม่เป็นสักหน่อย ทำไมจากไปกระทันหันนะ เพราะว่าข้าไม่อยากทำร้ายท่าน แล้วทำไมถึงได้กลับมาอีกล่ะ เพราะว่าข้าปล่อยท่านไปไม่ได้ อย่าเข้ามานะ
ข้าได้ยินจากลู่เคอและหลิงเฟิงว่าข้าลืมเรื่องราวไปมากมาย พวกเขาบอกว่าเจ้าคือคนที่ข้ารักที่สุด ใช่ ไม่ว่าพวกเขาจะพูดอย่างไร ข้าจำภาพที่เจ้ายิงธนูใส่ข้าอยู่ตลอด ข้าจะเชื่อเรื่องนี้ได้อย่างไรกัน เฟิงสุยเกอท่านรู้หรือไม่ ข้าเคยเสียใจมาก ที่ยิงธนูดอกนั้นใส่ท่าน กระทั่งเกือบจะฆ่าท่าน แต่ตอนนี้ข้ากลับดีใจมาก ดีใจที่มีสิ่งนี้ทำให้ท่านยังจำข้าได้ ข้าต้องจำเจ้าได้อยู่แล้ว เจ้าคือแม่ทัพหญิงอาพรแดงแห่งจินซิ่วฟู่อีซิ่ว ใช่ เจ้าคือศัตรูคู่อาฆาตของข้า ใช่ เราต่อสู้กันเอาเป็นเอาตายบนสนามรบทำทุกวิถีทางที่จะฆ่าอีกฝ่าย ใช่ ถ้าอย่างนั้นแล้วจะอธิบายว่า เจ้าเป็นคนที่ข้ารักที่สุดได้อย่างไร อธิบายไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องอธิบาย รักก็คือรัก ไม่ต้องมีเหตุผล ข้าจำไม่ได้ ท่านแค่ลืมชั่วคราวเท่านั้น เฟิงสุยเกอท่านจะฆ่าข้าจริงๆเหรอ ท่านลังเลแล้ว ในใจท่านมีคำตอบแล้ว แค่ไม่อยากพูดออกมา ใช่ไหม เจ้าอย่าคิดนะว่าข้าจะไม่ฆ่าเจ้านะ เจ้าทำอะไรเนี่ย เฟิงสุยเกอข้าเคยสัญญากับท่าน ไม่ว่าจะเจออะไร ข้าจะไม่มีวันไปจากท่าน หากท่านอยากฆ่าข้า ข้าจะให้ท่านสมปรารถนา ข้าพูดว่า ให้ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ ข้าเชื่อในพรหมลิขิต เราจะกลับมาเป็นเหมือนก่อน รู้จักกัน รักกัน เคียงข้างกัน อยู่ด้วยกัน ไม่แยกจาก ไม่ทอดทิ้ง อีเซียวเจ้าบีดบอกใส่ข้า อีเซียวข้าขอโทษอีเซียว อีเซียวข้าจำได้แล้ว อีเซียวข้าขอโทษ อีเซียวข้าจำได้แล้ว ข้าขอโทษ 夜已荡漾，融开悲伤，埋在心上。ขอโทษ 你眉心的光，是我最最深爱的那一种盛放。我尝尽几何原谅，天远海长，你在身旁，就不算抵挡，就能含泪将我不。
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บจริง ข้าขอโทษทำให้เจ้าต้องเจ็บตัว ทุกอย่างเกิดขึ้นหลังข้ารักษาด้วยเข็มทอง ลูกเคยเล่าให้ฟังหมดแล้ว ๆ มันผ่านไปแล้ว ความรู้สึกของท่าน ข้าเข้าใจดี คำพูดสุดท้ายที่ข้าพูดกับเสด็จพ่อ ข้าจำมันได้ทุกคำ ความรักพ่อลูกของข้ากับเขา หน้าที่กษัตริย์กับขุนนาง ตั้งแต่นี้ตัดขาดจากกัน ท่านอย่าตำหนิตัวเอง ใครจะไปรู้ ว่าจะเป็นคำพูดสุดท้าย ข้ารู้ท่านร้อนใจอยากแก้แค้น แต่ต้องใจเย็นก่อน ท่านเพิ่งฟื้นพลังคืนมา สิ่งสำคัญที่สุด คือความปลอดภัยของตัวเอง เจ้าวางใจได้ อาการข้าดีขึ้นมากแล้วล่ะ เทียบกับการแก้แค้นความปลอดภัยเจ้าสำคัญกว่า แล้วก็ซี่หยางจากไปข้าไม่วางใจ จึงส่งคนไปสืบข่าว นางน่าจะไปอยู่ในตำหนักหลงหยางกับเซี่ยจิ้งซือ ตอนที่ข้ากับเสด็จพ่อยังอยู่ จินเซี่ยวยังเกรงกลัวอยู่บ้าง ตอนนี้สู้ซาเปลี่ยนผู้ปกครอง ฐานะของนางต้องลำบากกว่าเดิมแน่นอน ข้ารู้จักน้องสาวข้าดีที่สุด แม้นางจะดูอ่อนโยน แต่ภายในเข้มแข็งมาก ตั้งแต่เด็กมีความคิดของตัวเอง คนอื่นจะพูดอย่างไรนางต้องเชื่อว่า พี่ชายนางไม่มีทางฆ่าเสด็จพ่อแน่ ท่านพี่ข้าไม่เชื่อว่าท่านจะตายง่ายๆแบบนี้ข้าเชื่อว่าจะได้พบท่านอีก ก่อนจะได้พบกันอีกครั้งข้าต้องแก้แค้นให้ท่านให้ได้ พวกเจ้าคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตข้า ข้ายอมสละชีวิตดีกว่าต้องสูญเสียพวกเจ้าไป ท่านจะไม่สูญเสียพวกเรา ข้าจะอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป เป็นอย่างไร ข้าสืบมาแล้ว เฟิ่งสุยเกอไม่รับปากข้าเหลยเลี่ยแน่นอน ข้าไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาแบกความแค้นใหญ่หลวง ควรทำเพื่อแก้แค้นโดยไม่สนอะไร ข้าเหลยเลี่ยศัตรูของเขาไม่ควรลังเลแม้แต่น้อย แต่ข้ามองเขาผิดไป โจห้าวเจ้าสัญญาว่าจะช่วยข้าแก้แค้น ต่อให้แผนหลอกใช้เฟื่องสุยเกอล้มเหลวเจ้าห้ามผิดคำพูดเด็ดขาด งั้นก็ลังเลต่อไปไม่ได้แล้ว ต้องลงมือฆ่าเหลยเลี่ยเอง เจ้าคิดอะไรอยู่ไม่มีเวลาแล้ว เฟิ่งสุยเกอเพิ่งหายป่วยยังอ่อนแออยู่ตรงสื่อ ถ้าเจ้าไม่ฆ่าเขาตอนนี้ แล้วรอให้เขาฟื้นตัว เจ้าก็จะฆ่าเขาไม่ได้แล้วฆ่าเหลยเลี่ยแล้วยึดพันธมิตรเฟิงอีข้าจะช่วยเจ้าฆ่าเฟิงสุยเกอข้ารอต่อไปไม่ได้แล้วข้ามีความรู้ความสามารถจะอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิต ไม่ออกไปได้อย่างไร ในเมื่อเจ้าช่วยข้าจะลงมือเองแต่มีเรื่องหนึ่งที่ข้าต้องขอเตือนเจ้า ถ้าเฟิ่งสุยเกอออกไปจากที่นี่แล้ว ชาตินี้เจ้าจะไม่มีโอกาสได้แก้แค้นอีกเลย เจ้าสาบานได้ไหมว่าจะช่วยข้าแก้แค้น แน่นอน ความแค้นของเจ้าคือความแค้นของข้า ดี ลงมือเมื่อไหร่ ลงมือคืนนี้แหละ เจ้าก็รู้สึกว่าวันนี้ผู้อาวุโสโจดูแปลกใช่ไหม คำพูดเขาวันนี้ มีการอย่างเชิงแฝงอยู่ ตอนนี้ท่านยืนกรานจะจากไป จะสังหารคนเพื่อเปิดทางหรือไม่ ถูกต้อง ในสายตาของเขามีแววตาพิฆาต ข้าสัมผัสได้ว่าเขาดูเหมือนอยากให้ข้าฝ่าออกไปมาก นิ่งเฟย เจ้าอยู่นี่นานสุด รู้ความเป็นไปได้ที่นี่มากสุด เล่าให้พวกเราฟังหน่อยสิพ่ออาวุโสโจเป็นคนแบบไหนกันแน่ ปกติแล้วก็ไม่รู้สึกว่าแปลกอะไร พูดแต่ว่าพอใจในความจนยึดมั่นในหลักธรรม
ไม่ใช่สิ ข้านึกออกแล้ว หลังจากข้าหายป่วยเขาเคยมาหาข้า เขาถามข้าเกี่ยวกับเรื่องของท่านอ๋อง เรื่องของเซี่ยจิ้งซือเยอะมาก ยังถามถึงความสัมพันธ์ของข้ากับเซี่ยจิ้งซือด้วย เมื่อรู้ว่าข้ากับเซี่ยจิ้งซือเคยมีอดีตร่วมกัน ยังพูดเป็นนายว่าให้แนะนำให้เขารู้จัก เขาอยากสมคบกับเซี่ยจิ้งซือเหรอ ใช่ เขาเป็นคนพันธมิตรเฟิงอีออกไปจากที่นี่ไม่ได้ เว้นแต่ว่าเขาตั้งใจจะไปตั้งแต่แรกแล้วผู้อาวุโสโจช่วยชีวิตข้าไว้ เดิมทีข้าไม่อยากคิดมาก แต่วันนี้ข้ารู้สึกได้ตลอดเขาคอยแอบเตือนพวกเราอยู่เสมอว่ากุญแจสำคัญในการออกจากที่นี่ อยู่ที่ผู้อาวุโสเลย หรือว่า เขาจะใช้เราเป็นเครื่องมือจัดการผู้อาวุโสเลย วันดีคืนดีเขาไม่เคยมา แต่กลับมาพบท่านหลังจากท่านทะเลาะกับเหลยเลี่ย บางทีเขาอาจอยากใช้ประโยชน์ความขัดแย้งระหว่างท่านกับเหลยเลี่ย ใช่แล้ว ข้านึกขึ้นได้อีกแล้ว มีเรื่องไม่ชอบมาพากล มีครั้งหนึ่งข้าบังเอิญเห็น คนสนิทของผู้อาวุโสโจกำลังฝึกยุทธ พวกเขาเป็นปัญญาชน ไม่จำเป็นจะต้องฝึกยุทธเลย เรื่องแบบนี้คนในพันธมิตรเฟิงอีรู้หรือไม่ น่าจะไม่มีใครรู้ เขาแอบสั่งสมกองกำลัง อาจเพื่อมีไว้ก่อจลาจล ดูเหมือนว่าเขาจะวางแผนจัดการเหลยเลี่ยจริง เฟิ่งสุยเกอเจ้าก็ช่วยแล้วทำไมถึงไม่ปล่อยวางกฎเกณฑ์ได้ เจ้าแต่พูดว่าเพื่อพันธมิตรเฟิงอีแต่ความจริงเจ้ายึดติดกับอำนาจพวกนั้นไม่ยอมปล่อยมือ ให้ทุกคนต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้า ข้าอยากถามอะไรทุกคนหน่อย ข้าไม่เคยถามพวกเจ้าเลย ต้องการยึดมั่นกฎของพันธมิตรไหม พวกเจ้าก็อยากไปเหรอ ข้าขอร้องทุกคนบอกความจริงกับข้ามาเถอะ พ่อบุญธรรม ลูกไม่อยากโกหกท่าน เข้าใจแล้ว ที่แท้ก็เป็นข้าเองเป็นข้าที่คิดไปเองฝ่ายเดียวมาโดยตลอด พ่อบุญธรรม ผู้อาวุโสเลยก็มีความลำบากใจของเขา คนมากมายในพันธมิตรเฟิงอีล้วนไม่เคยเห็นความอันตรายของโลกภายนอก เพียงแค่ใฝ่ฝันที่จะออกไป แต่ไม่รู้จักเห็นคุณค่าของแดนสุขาวดีแห่งนี้ ๆ ไม่เคยล้มเองก็ไม่รู้ซึ้งถึงความเจ็บปวด เจ้าแค่เคยผ่านความเจ็บปวดมามาก ถึงได้มีความเข้าใจแบบนี้ ท่านก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ความเจ็บปวดที่ท่านประสบ มากกว่าข้าทรมานกว่า วันนี้เจ้าบอกว่า เจ้ากำพร้าไม่มีบ้าน ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว ตอนนี้เจ้าก็มีข้าท่านจะเป็นครอบครัวของเจ้าตลอดไป เราสองคนผ่านอะไรมากมาย เพราะข้าเสียความทรงจำจากศัตรูจึงกลายเป็นคนรัก และเพราะท่านเสียความทรงจำจากคนที่รักเกือบได้เป็นศัตรูอีก แต่ถึงอย่างนั้น ท่านก็เต็มใจจะเป็นครอบครัวของข้า ขอบคุณนะ ผ่านอะไรตั้งมากมาย ท่านไม่รู้สึกทุกข์ใจเหรอ มีเจ้าอยู่
จะทุกข์ใจได้อย่างไร ข้าอยู่ตรงนี้เสมอ คิดว่าหลังจากผ่านเรื่องนี้ไปแล้ว ผู้อาวุโสเหลยคงไม่ยึดติดกฎเดิมๆอีก อีกไม่นานเราน่าจะออกไปได้แล้ว ต่อไปไม่ว่าท่านจะไปที่ไหน ข้าก็จะอยู่เคียงข้างท่าน เมื่อพวกเรากลับไปที่สู้ซาทำให้ความจริงทั้งหมดเปิดเผย ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อให้คนทั้งโลกรู้ว่า พี่ชายของซี่หยางไม่ใช่คนชั่วที่ฆ่าบิดาและฮ่องเต้ ข้าจะส่งข่าวไปให้ซี่หยาง บอกนางว่าข้ายังมีชีวิต ตอนนี้ข้าต้องสังหารศัตรูก่อน ถึงรับนางกลับมาได้อย่างสบายใจ พ่อลูกมู่หลงยังไม่พบร่องรอยของท่าน ต้องไม่ยอมรามือง่ายๆแน่ กลับไปวี่จิงครั้งนี้ต้องมีภัยรอบด้านแน่นอน พอออกจากที่นี่แล้วต้องไปหาคนคนหนึ่งเพื่อสอบถามสถานการณ์ คนผู้นี้เชื่อถือได้แน่นอน